อะไรที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราเงินใช่หรือเปล่าหากมีเงินทองมากมายแต่สุขภาพไม่ดีสุดท้ายเราก็หมดเงินไปกับการรักษาชื่อเสียงลาภยศใช่หรือเปล่าหากเรามีคนรู้จักมากมายแต่ไร้ซึ่งความจริงใจมันก็ไม่มีประโยชน์สิ่งที่ล้ำค่ามากที่สุดไม่ใช่เงินสิ่งที่สำคัญมากที่สุดไม่ใช่ชื่อเสียงลาภยศแต่มันคือมิตรภาพที่คบกันด้วยความจริงใจชีวิตของคนเราเมื่ออายุยิ่งมากขึ้นเวลาของเราจะเหลือน้อยลงมีเงิน100 ล้านพันล้านก็ไม่สามารถซื้อเวลาต่อความสุขได้เพียงแม้แต่นาทีเดียวจงทำทุกวันให้ดีที่สุดและรักษามิตรภาพที่ดีๆให้ดีที่สุดเช่นกัน